ในเอพิโซดนี้ครับผมจะนำหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนมาสรุปให้กับทุกท่านผ่านหนังสือ The Daily Laws หากทุกท่านมีโอกาสได้ฟังหรือได้อ่านหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือมันคือทั้งความจริงและเป็นศาสตร์มืดในการประสบความสำเร็จในชีวิตบางครั้งครับความล้มเหลวอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ธรรมชาติของมนุษย์อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะเจอคนที่ไม่ดีโดยสรุปหนังสือทั้งหมดของคุณโรเบิร์ตกรีนครับจะมีอยู่4เล่มและทั้ง4เล่มนี้รวมมาอยู่ในเล่มนี้ครับ The Daily Laws ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้ศาสตร์แห่งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตผ่านตำราของคุณโรเบิร์ตกรีนครับ You are listening to The Library Podcast. วันดีๆเริ่มต้นที่นี่ House 64 ผ้าปู 800 เส้นได้ นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิว ส้นเท้าแตกแค่ไหน ผ้าก็ไม่เป็นขุย House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ The Daily Laws 366 กฎแห่งการเป็นยอดคนในชีวิตครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนเล่มนี้ครับอาจจะบอกได้ว่าหากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านหนังสือของเขาก็จะเขียนหนังสือหลายเล่มมากเช่น Mastery The Art of Seduction The Laws of Human Nature หรือแม้แต่ 48 Laws of Power ที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้หนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนแทบจะทั้งโลกให้การยอมรับครับดังนั้นหลายท่านอาจจะสงสัยว่าหากเราอยากจะเรียนรู้ตำราทั้งหมดที่เขาได้เขียนเอาไว้มีวิธีการอะไรบ้างผมก็อาจจะบอกว่าเล่มนี้ครับเล่มนี้คือสรุปทั้งหมดที่คุณโรเบิร์ตกรีนได้เขียนเอาไว้และผมเชื่อว่ากฎทั้ง366ข้อนี้ทุกท่านสามารถนำไปใช้กับความสำเร็จได้ทั้งชีวิตผมจะขอบอกก่อนว่าผมจะสรุปออกเป็น2พาร์ทนะครับผมใช้เวลาประมาณ4วันในการอ่านหนังสือเล่มนี้และเป็นการเรียนรู้ที่คุ้มค่าตลอดการเดินทางในหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกสนุกผมรู้สึกว่าผมได้ค้นพบกฎบางอย่างและเป็นความจริงบางอย่างที่เราควรจะรู้แต่ผู้อื่นไม่อยากให้เรารู้นั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทำตำราศาสตร์มืดทุกท่านให้การตอบรับและก็เห็นตรงกันว่าบางครั้งพลังด้านลบเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแต่เราเรียนรู้ที่จะรับมือและเท่าทันกับสถานการณ์ในด้านลบเหล่านั้นได้ในพาร์ทนี้จึงเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะพาเลิร์นเนอร์ทุกท่านมาดูสรุปบทเรียนทั้งหมดของคุณโรเบิร์ตกรีนกันรูปแบบการเขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนด้วยความที่เขาเขียนเป็นกฎ366ข้อ316คือตัวเลขจำนวนวันใน1ปีครับ365นั่นเองทั้ง366กฎนี้เขาได้แบ่งออกมาเป็นช่วงเดือนครับเดือนมกราคมเราควรจะฝึกสิ่งนี้เดือนกุมภาพันธ์เราควรจะฝึกสิ่งนี้นี่คือเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้ครับดังนั้นรูปแบบการสรุปในพาร์ทนี้ผมจะแบ่งเป็น6เดือนสำหรับพาร์ทแรกครับก่อนอื่นผมจะพูดถึงเรื่องของความสำเร็จก่อนความสำเร็จจะมีอยู่2ประเภทมีหลักๆอยู่2ประเภทครับ1 private victory ความสำเร็จส่วนตนกับ2ครับ public victory ความสำเร็จสำหรับโลกใบนี้ครับหรือความสำเร็จของส่วนรวมคนที่จะประสบความสำเร็จในโลกหรือมีอิทธิพลให้กับผู้อื่นคนคนนั้นจะต้องมีความสำเร็จส่วนตนก่อนครับมี private victory ก่อนนั่นเองฉะนั้นในพาร์ทนี้เราจะมาเจาะลึกถึง private victory กันก่อนหากเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จกับชีวิตส่วนตนความสำเร็จในโลกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับดังนั้นมาดูกฎข้อแรกกันกฎข้อแรกครับจะอิงอยู่กับช่วงเดือนมกราคมเดือนมกราคมเราจะมาฝึกสิ่งนี้กัน planting the seeds for mastery หว่านเมล็ดแห่งนิสัยเพื่อที่จะเป็นยอดคนสำหรับเดือนมกราคมครับเราเอาหนังสือเล่มนี้มาสรุป The Mastery สำหรับหนังสือ The Daily Laws ครับเขาบอกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทั้งหมดเริ่มมาจากข้างในเริ่มมาจากตัวตนของเราก่อนฉะนั้นเราก็จะต้องค้นหาให้ได้ว่าในชีวิตนี้เราอยากจะเป็นยอดคนในเรื่องอะไรคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้บอกไว้ว่าทุกๆคนครับทุกคนที่ท่านเห็นเลยมีเอกลักษณ์อยู่ในตัวมีภารกิจบางอย่างที่เขาถูกมอบหมายมาให้ทำเราทุกคนต่างสามารถทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีอิทธิพลมีพลังมากที่สุดแต่บางครั้งเราเองก็ไร้เหตุผลมากที่สุดเช่นกันฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะเอาพลังที่เราได้รับมาตั้งแต่เกิดมาใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตและโลกใบนี้ครับผมจะพูดถึงกฎข้อที่1สำหรับเดือนมกราคมกฎข้อที่1ครับ discover your calling การที่เราจะเป็นยอดคนได้
ท่านต้องหา calling ของตัวเองให้เจอก่อน calling ในที่นี้คืออะไรในเรื่องของการทำงานครับจะมีอยู่3คำก็คือ job career แล้วก็ calling job ก็คืออาชีพงานที่ทำ career ก็เป็นอาชีพที่เรามีความหลงใหลส่วนหนึ่งแต่ calling คืองานที่มาจาก passion จิตวิญญาณภายในของเราการที่คนคนหนึ่งจะเป็นยอดคนได้เราต้องหา calling ของตัวเองให้เจอครับวิธีการหา calling ของตัวเองก็คือสิ่งเหล่านี้ท่านจะไม่สามารถมองเห็นได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ calling มันอยู่ข้างในใครก็ตามที่รู้จักตัวเองใครก็ตามที่สามารถตอบได้ว่าในชีวิตนี้ปรารถนาจะทำสิ่งอะไรให้ประสบความสำเร็จนั่นแหละครับคือคนที่หา calling ของตัวเองเจอในส่วนแรกที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาเขียนจะมีหลายหัวข้อมากที่บอกว่าจริงๆแล้วความปรารถนาสิ่งที่เราอยากจะเป็นความสำเร็จที่เราคาดหวังเรามีเสียงนั้นคอยบอกอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราจะฟังมันหรือไม่ทุกท่านเชื่อหรือเปล่าว่าในโลกนี้ยังมีคนอีกเกินครึ่งที่ไม่กล้าค้นหาความปรารถนาของตัวเองหรือบางทีเขามีความฝันแต่เขากลับหลอกตัวเองว่าเขาจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ทุกท่านจะต้องไม่เป็นแบบนั้นผมเชื่อทุกท่านค้นหา calling ของตัวเองได้ผมเชื่อว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าเราจะมีต้นทุนมากหรือน้อยก็ตามมันอาจจะไม่ได้สำคัญเลยเพราะขุมพลังทั้งหมดอยู่ในตัวเราหมดเลยครับนี่คือ discover your calling กฎข้อที่2 the obstacle is the way การที่คนคนหนึ่งจะเป็น mastery ได้ความสบายจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ครับแต่เป็นความท้าทายความสบายจะทำให้ชีวิตของเราถอยกลับหลังไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันความลำบากสิ่งที่ผู้คนไม่อยากทำนั่นแหละครับคือหนทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้ท่านเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นจะทำให้ท่านเป็น mastery ในชีวิตของตัวเองมากขึ้นนี่คือความลึกซึ้งครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณจะต้องค้นหาตัวตนข้างในก่อนที่จะไปมองโลกใบนี้ฉะนั้นครับสำหรับกฎข้อนี้เรียบง่ายครับอุปสรรคคือทางออกอุปสรรคหรือความท้าทายใดก็ตามที่ท่านกำลังเจออยู่ตอนนี้นั่นคือบันไดครับนั่นจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ embrace ครับโอบกอดมันและเมื่อเราประสบความสำเร็จเมื่อท่านได้ลองย้อนมองกลับมาท่านอาจจะขอบคุณอุปสรรคนั้นก็ได้ไม่มีใครรู้เลยกฎข้อที่3สำหรับเดือนที่1ครับ trust the process จงเชื่อมั่นในกระบวนการเสมอผมอาจจะพูดถึง compound effect ครับความสำเร็จเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาความสำเร็จที่ยั่งยืนและยิ่งใหญ่ไม่สามารถถูกสร้างได้ภายในชั่วข้ามคืนสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ชั่วโมงบินสิ่งเหล่านี้ต้องใช้วินัยหรือ discipline ครับความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมจะต้องพัฒนาวันแล้ววันเล่าในวันที่คุณผู้ฟังเริ่มพัฒนาตัวเองวันแรกเราจะไม่เห็นผลอะไรเลยหลังจากนี้ที่ท่านฟังพอดแคสต์นี้ไปท่านแทบจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่ผมกล้าเดิมพันว่าถ้าหากท่านทำนิสัยนี้เกิน1เดือน2เดือนเจ้าโปรเซสหรือกระบวนการนั้นจะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยที่ท่านไม่รู้ตัวดังนั้นครับจงเชื่อมั่นในทุกๆกระบวนการต่อให้ท่านจะไม่เห็นผลลัพธ์แต่ล้วนแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุดแล้วเจ้าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆมันจะกลายเป็น compound effect ครับพัฒนาตัวเองอย่างน้อยวันละ 1% เท่านี้ก็เพียงพอเลยครับแค่ต้องมีความสม่ำเสมอนี่คือเดือนที่1ครับ January ผมอาจจะบอกได้ว่าสำหรับเดือนแรกขอให้ท่านฝึกหว่านเมล็ดพันธุ์ของการเป็นยอดคนในตัวเองหากวันนี้ยังไม่หว่านเมล็ดพันธุ์ในอนาคตก็อย่าได้คาดหวังผลลัพธ์ใดๆในชีวิตนี่คือกฎข้อที่1ข้อที่2ครับเราจะมาที่เดือนกุมภาพันธ์ February นั่นเอง The Ideal Apprenticeship ข้อนี้อาจจะแปลได้ว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองตามอุดมคติในเดือนมกราคมหรือในเดือนแรกเรารู้แล้วว่า calling ของเราคืออะไรเราได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จและความปรารถนาของตัวเองไปแล้วแน่นอนครับความสำเร็จแค่ความฝันมันไม่พอหากผมอยากจะทำธุรกิจหรือทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จแค่ความปรารถนามันไม่พอครับมันจะต้องมี2สิ่งตามมา 1. แผนการกลยุทธ์และ2ก็คือ action ครับการลงมือกระทำนั่นเองในข้อนี้ครับ The Ideal Apprenticeship จงเป็นนักเรียนรู้ครับมันคือการพอเรารู้จักตัวเองแน่นอนเราก็ต้องมีความรู้ถ้าเราไม่มีความรู้ต่อให้เราจะลงมือทำมากขนาดไหนเราอาจจะกลายเป็นเดินถอยหลังลงคลองก็ได้ถ้าเราไม่มีความรู้ความสำคัญของความรู้เจ้าสิ่งนี้มันสำคัญขนาดไหนความรู้คือเครื่องยืนยันอิสรภาพในชีวิตได้ดีที่สุดครับความรู้มีอำนาจมากกว่าเงินมีอำนาจมากกว่าชื่อเสียง
เจ้าความรู้เนี่ยแหละครับมีอำนาจมากกว่าที่เราคิดหากวันนี้เรามีเงินเรามีชื่อเสียงแต่ถ้าเราไม่มีความรู้แทบ100%เราจะไม่สามารถรักษาอำนาจหรือเงินทองเหล่านั้นเอาไว้ได้เลยสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาทิ่มแทงเราถ้าเราไม่มีความรู้มากพอฉะนั้นครับในข้อนี้จงเป็นนักเรียนรู้เพื่อที่จะสร้าง calling ของท่านให้เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเองเรามาดูกฎสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ว่าคุณโรเบิร์ตกรีนให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง1หลักในการเรียนรู้นะครับหลักที่1 value learning above everything else จงให้คุณค่ากับการได้เรียนรู้มากกว่าสิ่งอื่นใด trust the process นั่นเองทุกๆครั้งที่ท่านกำลังเรียนรู้นั่นคือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดไม่มีอะไรจะมีค่าไปกว่านั้นแล้วผมอาจจะพูดแบบนี้ก็ยังได้หากแปลตามสิ่งที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้บอกไว้ก็คือความปรารถนาของท่านมันสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือช่วงเวลาที่ท่านได้เรียนรู้เพื่อที่จะไปถึงความปรารถนานั้นนี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญที่เขาได้เขียนลงไป value learning above everything else ข้อที่2 love the detailed work ข้อนี้จะเกี่ยวเรื่องกับการลงมือทำพอเราได้เรียนรู้และเราได้ลงมือทำจงลงมือกระทำด้วยการโฟกัสครับจงรักงานที่มีรายละเอียดสมมติว่าเราอยากจะเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรก็ตามการใส่ใจกับงานที่ทำเป็นเรื่องที่ไม่ตระหนักไม่ได้ครับผมอาจจะบอกได้ว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามจงโฟกัสกับงานนั้นให้มากที่สุดผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่คุณบิล เกตส์กับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาได้เขียนคำหนึ่งออกมาที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของเขาบอกว่าคำที่สำคัญที่สุดก็คือโฟกัสครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรโฟกัสกับมันให้มากที่สุดอย่าปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับความเร่งด่วนอย่าปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับความฝันที่ตัวเองไม่ได้ตั้งเลยแม้แต่น้อยระวังสิ่งนั้นให้ดีจงโฟกัสกับความฝันและโฟกัสกับทุกๆกระบวนการมันคือการ love detail work นั่นเองข้อที่3 two kinds of failure ข้อนี้เราจะพูดถึงความล้มเหลวกันคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่าในชีวิตของเราจะมีความล้มเหลวอยู่2แบบมีอยู่2แบบแบบที่1เป็นการล้มเหลวกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำความล้มเหลวประเภทที่1นี้คือความล้มเหลวที่ไม่ได้สร้างตัวตนของเราให้ยอดเยี่ยมเลยเป็นความล้มเหลวที่เราไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลยเพราะเราไม่ได้ลงมือกระทำกับความล้มเหลวประเภทที่2คือความล้มเหลวจากการที่เราลงมือกระทำและไม่เป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังความล้มเหลวประเภทที่2คือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเติบโตได้มากที่สุดผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตนี้ครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความล้มเหลวได้เลยไม่ว่าท่านจะต้องการหรือไม่ความล้มเหลวบางทีก็มาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่ท่านเลือกได้ว่าอยากจะล้มเหลวแบบไหนแบบที่1ไม่ทำอะไรเลยแต่ก็จะล้มเหลวเหมือนกันกับแบบที่2ลงมือกระทำค้นพบความท้าทายแล้วเรียนรู้กับความล้มเหลวนั้นคำถามที่สำคัญก็คือทุกท่านคิดว่าความสำเร็จชอบความล้มเหลวแบบไหนครับเลือกความล้มเหลวแบบที่2ครับนั่นคือความล้มเหลวที่ท่านจะเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้นนี่คือบทเรียนสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ครับเดือนที่2เดือนแรกเราพูดถึงการหว่านเมล็ดแห่งการเป็นยอดคนเดือนที่2เราหว่านเมล็ดแห่งการเป็นนักเรียนรู้ไปแล้วเราจะพูดถึงเดือนที่3กันเดือนมีนาคมครับสำหรับเดือนที่3นี้จะพูดถึงเรื่องของการลงมือกระทำอย่างเชี่ยวชาญอย่างมุ่งมั่นมีแพชชั่นแล้วก็มีวินัยเพราะแน่นอนครับหากเราไม่ลงมือทำต่อให้ความฝันจะยิ่งใหญ่ชัดเจนขนาดไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ The Master of Work การเป็นยอดคนในสิ่งที่ท่านกระทำสำหรับเดือนมีนาคมครับผมเขียนมาอยู่3ข้อเป็นข้อที่คุณโรเบิร์ตกรีนให้ความสำคัญไม่ว่าเราจะลงมือทำอะไรก็ตามลองดูว่าท่านมี3สิ่งนี้หรือไม่ 1. Look wider and think further ahead จงมองภาพให้ใหญ่และมองให้ไกลมันคือการมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลกว่าผู้อื่นนั่นเองความสำเร็จต้องมีแผนใช่ไหมครับไม่ว่าท่านจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการมีแผนการที่ยาวไกลจะทำให้ท่านมีคู่แข่งที่น้อย 2. มันจะทำให้ท่านไม่หลงไปกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นตรงหน้าเพียงอย่างเดียวนี่คือประเด็นที่สำคัญผมจะนำบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามของท่านซุนวูมากล่าวอีกครั้งหนึ่งท่านซุนวูเขาได้กล่าวไว้ว่าแม่ทัพหากจะทำสงครามการทำสงครามคือการทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่หากแม่ทัพคนนั้นไปโดยที่ไม่มีแผนแสดงว่าแม่ทัพคนนั้นเตรียมตัวรับความพ่ายแพ้มาตั้งแต่แรกแล้วแต่แม่ทัพคนใดที่มีวิสัยทัศน์ยาวไกลสามารถทำให้ประชาชนรับรู้ได้ว่ากองทัพหรือประเทศของเราจะไปในทิศทางไหน 1. เขาจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ตาม 2. ครับหากกองทัพนั้นมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลศัตรูจะไม่มีทางรู้เลยว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไรกันแน่นี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญ
ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือ The Long Game ที่ผมได้ทำไว้ในพอดแคสต์ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจำบทเรียนนี้กันได้คนที่มีวิสัยทัศน์ยาวไกลคนสำเร็จเขาจะสนใจสิ่งนี้ครับหากเราถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเขามีเป้าหมายที่ไกลขนาดไหนเขาอาจจะวางเป้าหมายไกลไปจนถึงชั่วอายุคนหรือตลอด eternity ตลอดกาลเลยก็ยังได้แต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จจะโฟกัสแต่ปัญหาตรงหน้าแล้วก็ไหลไปกับความเร่งด่วนโดยลืมไปว่าสิ่งที่ทำอยู่มันอาจจะไม่ได้สำคัญเลยก็ได้ฉะนั้นครับการมีแผนและวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลคือสิ่งที่สำคัญในการลงมือกระทำในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะความสำเร็จกฎข้อที่2สำหรับเดือนมีนาคมครับ The mind as a muscle จิตวิญญาณของเราเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อความคิดทัศนคติสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนกล้ามเนื้อหากเรามีความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จความคิดนั้นย่อมจะต้องถูกฝึกอย่างสม่ำเสมอผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่นักจิตวิทยาเขาเคยได้บอกเอาไว้ครับความคิดของเราเกิดขึ้นจากการเชื่อมโยงเซลล์ประสาทเวลาเราจะคิดอะไรเวลาเราจะพัฒนาความเชี่ยวชาญอะไรเซลล์ประสาทข้างในจะมีการเชื่อมต่อยิงกระแสไฟฟ้าเปรี้ยงปร้างกันอยู่ตลอดเวลาซึ่งกระแสไฟฟ้าหรือความคิดเหล่านั้นเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อครับหากเส้นประสาทส่วนไหนหรือความคิดส่วนไหนถูกใช้งานบ่อยๆเขาจะแข็งแกร่งขึ้นที่นี่ครับหากผมอยากจะเชี่ยวชาญอะไรก็ตามในช่วงแรกกล้ามเนื้อสมองหรือกล้ามเนื้อความคิดของผมอาจจะยังไม่แข็งแรงแต่ถ้าผมมีวินัยทำสิ่งนั้นได้นานมากพอกล้ามเนื้อส่วนนั้นจะแข็งแรงมากขึ้นผมจะสามารถลงมือทำสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายมากขึ้นมันเป็นข้อเตือนใจที่ดีครับไม่ว่าท่านอยากจะเชี่ยวชาญหรืออยากจะทำในเรื่องอะไรก็ตามเก็บชั่วโมงบินครับเก็บชั่วโมงบินให้เยอะมากที่สุดแล้วเดี๋ยวข้างในของท่านจะพัฒนาขึ้นมาเองหากผมอยากจะพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงผมก็จะออกไปวิ่งบ่อยๆออกไปเล่นเวทบ่อยๆแต่ถ้าหากผมอยากจะพัฒนาความคิดและความเชี่ยวชาญให้แข็งแรงแน่นอนครับผมก็ต้องลงมือทำบ่อยๆเก็บชั่วโมงบินบ่อยๆนี่คือกฎข้อที่2การทำงานท่านอาจไม่จำเป็นต้องพึ่งเทคนิคเลยเพราะเมื่อเดี๋ยวชั่วโมงบินมากขึ้นเทคนิคมันจะตามมาเองครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 concept to your destiny จงยอมรับโชคชะตาของท่านไม่ว่าตอนนี้ท่านอยากจะทำงานอะไรหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านกำลังมีความฝันอยู่สิ่งเหล่านั้นคือโชคชะตาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท่านโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคความล้มเหลวความสำเร็จบางทีมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาครับผมเชื่อว่าทุกท่านมองว่าโชคชะตาบางทีก็เป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับสมมติว่าอยู่ดีๆผมเองก็มีความฝันอยากจะทำธุรกิจอะไรให้มันสำเร็จอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้นั่นอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้คุณโรเบิร์ตกรีนให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากบางครั้งก็อาจมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นควบคุมเราอยู่และมันยิ่งใหญ่กว่าเราบางท่านอาจจะเรียกว่าพระเจ้าบางท่านอาจจะเรียกว่าจักรวาลหรือธรรมชาติก็ได้แต่ชีวิตของเราบางทีก็ถูกควบคุมจากสิ่งเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันครับเหตุผลจริงๆไม่มีใครรู้เพราะสิ่งเหล่านี้จับต้องไม่ได้แต่เรารู้สึกได้ครับดังนั้นครับไม่ว่าตอนนี้ทุกท่านจะมีความฝันอะไรก็ตามจงเชื่อมั่นในโชคชะตาของท่านเราทุกคนทุกเหตุการณ์ทุกประสบการณ์ทุกเหตุการณ์ในชีวิตมีเหตุผลครับนี่คือบทเรียนสำหรับเดือนมีนาคมต่อไปจะเป็นเดือนที่4เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบและผมทำคอนเทนต์ไว้ค่อนข้างเยอะ The 48 Laws of Power ครับผมจะอธิบายแบบนี้ในช่วง3เดือนแรกหากเรารู้แล้วว่าเราจะหว่านเมล็ดของการเป็นยอดคนหรืออยากจะเชี่ยวชาญเรายอมรับโชคชะตาของตัวเองเราก็เริ่มจะมี private victory เป็นของตัวเองแล้วแต่ทีนี้ครับในโลกนี้ไม่ได้มีเราแค่คนเดียวเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนหากผมอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามถ้าผมร่วมมือกับคนอื่นไม่เป็นผมอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตหรือเกินทั้งชีวิตเพื่อที่จะไขว่คว้าความสำเร็จนั้นซึ่งมันจะเสียเวลาฉะนั้นการร่วมมือกับคนอื่นให้เป็นการรู้คนอ่านคนเป็นสิ่งที่ต้องฝึกครับและเป็นสิ่งที่จำเป็นมากและหากพูดเรื่องของคนผมก็จะพูดถึง The 48 Law of Power นั่นเองสำหรับเดือนที่4ครับเดือนเมษายน The Perfect Courtier Playing the Games of Power จงเล่นเกมแห่งอำนาจให้เป็นครับผมจะอธิบายถึงคำว่าอำนาจในที่นี้ก่อนมนุษย์ทุกคนครับคนใดก็ตามที่มีอำนาจย่อมสามารถชี้นิ้วสั่งการคนอื่นได้ย่อมสามารถตัดสินชะตาชีวิตของคนอื่นได้ลึกๆแล้วมนุษย์ทุกคนต่างต้องการมีอำนาจครับและถ้าหากท่านถ่วงดุลอำนาจในชีวิตของตัวเองไม่เป็นนั่นเท่ากับว่าท่านไม่มีความสามารถในการเก่งคนนั่นเองและถ้าหากเราไม่มีความสามารถในการเก่งคนเราจะเสียเปรียบคนที่เก่งครับเพราะอะไรหากผมมีความเชี่ยวชาญมากเลยแต่ผมไม่เก่งคนผมปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่เป็นกับอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าผมแต่เข้าหาคนอื่นเป็นรู้ว่าจะวางตัวในสถานการณ์ต่างๆอย่างไรผมจะถามคำถามง่าย
ท่านคิดว่าใครมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่ากันครับผมเชื่อว่าคำตอบนี้ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าเราจะต้องเก่งคน เราจะต้องรู้จักวิธีเข้าหาคอนเนคชันของตัวเองให้เป็นผมมีโอกาสได้เรียนบทเรียนหนึ่งจากท่านผู้บริหารเขาบอกไว้ว่าจริงๆในทุกวันนี้ความรู้มีหลากหลายมากทุกคนสามารถเข้าถึงความรู้ได้ไม่ว่าจากแหล่งไหนก็ตามแต่มันจะมีความรู้อยู่แขนงหนึ่งที่ไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนมันคือคนนั่นเองเรื่องของคนต้องไปเจอจริงต้องไปพูดคุยต้องไปมีปฏิสัมพันธ์จริงๆและคนที่เก่งคนครับสมมุติผมมีความรู้อยู่แขนงหนึ่งและผมต้องการอีกความรู้หนึ่งแต่ถ้าผมไปเรียนเองผมอาจจะต้องใช้เวลาสูงมากแต่ครับถ้าผมมีทักษะในเรื่องของคนผมไปเข้าหาคนที่มีความรู้เรื่องนั้นผมอาจจะได้ความรู้มาจากเขาโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนเองเลยผมได้รับประสบการณ์การลองผิดลองถูกจากเขาโดยที่ไม่ต้องไปเจอด้วยตัวเองนี่คือความสำคัญของการเก่งคนครับหรือแม้แต่ในเรื่องของการเอาชนะคนบางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะเจอคนท็อกซิกหรือคนไม่ดีหรือคนที่คอยจะทำลายเราก็มีครับการที่เราเท่าทันคนเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกและถ้าเราไม่เท่าทันมันจะมีบทเรียนราคาแพงที่เราต้องจ่ายฉะนั้นมาดูกันว่าสำหรับเดือนเมษายนคุณโรเบิร์ตกรีนทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้างข้อที่ 1 never outshine the master ทุกท่านยังจำกฎข้อนี้ได้ไหมครับจงอย่าทำตัวเฉิดฉายกว่านายของท่านทำไมผมถึงเอาข้อนี้มาย้ำอีกในหนังสือ The Daily Laws คุณโรเบิร์ตกรีนครับต้องบอกก่อนว่านี่เป็นหนังสือจากฝั่งตะวันตกนะครับเขายังบอกเลยว่า never outshine the master ผมจะอธิบายแบบนี้ก่อนคนที่อยู่ท่ามกลางแสงสว่างตลอดเวลาบางทีอาจจะเป็นผลเสียก็ได้ 1. เขาอาจจะกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกเล็งได้ง่ายมาก 2. เขาอาจจะเป็นเหยื่อในบางสถานการณ์ใครก็ตามที่สามารถบริหารความเด่นของตัวเองได้บางทีเขาอาจจะอยู่ท่ามกลางแสงบางทีเขาอาจจะไปอยู่ในเงามืดคนคนนี้แหละครับที่สามารถบริหารความสำเร็จของตัวเองได้อย่างยั่งยืนฉะนั้นอาจจะสรุปได้ว่าหากท่านอยากจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนท่านจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเด่นเมื่อไหร่ควรจะอยู่เฉยๆนี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญของ never outshine the master กฎข้อที่ 2สำหรับเดือนนี้ครับ find out who holds the string จงตอบให้ได้ว่าใครเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในกลุ่มคนหากเราพูดถึงเรื่องของกลุ่มคนครับมนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะต้องมีใครบางคนเป็นผู้นำจะต้องมีคนที่ยึดครองอำนาจอยู่หากผมพูดถึงระดับประเทศแน่นอนทุกประเทศก็จะต้องมีผู้นำใช่ไหมครับซึ่งผู้นำประเทศคนนั้นก็จะเป็นคนที่ถือครองอำนาจถือครองการตัดสินใจที่สำคัญตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่สำคัญคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้ว่าไม่ว่าเราจะไปปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามโดยเฉพาะกลุ่มคนใหญ่ๆท่านต้องตอบไปได้ว่าในกลุ่มคนนั้นใครเป็นผู้มีอำนาจการตัดสินใจสูงที่สุดทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญผมจะเล่าประสบการณ์ของผมให้ทุกท่านฟังนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมจะต้องไปเจรจาธุรกิจในช่วงแรกที่ผมไปเจรจาสิ่งหนึ่งที่ผมจะดูก่อนก็คือใครเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจที่แท้จริงครับหากผมไปมีปฏิสัมพันธ์หรือไปเจรจาธุรกิจกับคนที่ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจผมจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ 1. ทุกๆครั้งที่ผมเสนออะไรไปเขาจะต้องขอเวลาไปคุยกับเจ้านายของเขา 2. ดีลที่ผมขอไปมีโอกาสน้อยลงครับที่ผมจะได้รับการตอบตกลงกับดีลนั้นแต่ถ้าผมเลือกไปเจรจากับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเลย 1. ผมจะไม่เสียเวลา 2. ผมอาจจะได้ดีลที่ผมขอไปก็ได้เพราะเขาคือคนที่มีอำนาจตัดสินใจและ 3. ครับหากผมสามารถเข้าถึงคนที่มีอำนาจคนที่สามารถตัดสินใจได้ผมอาจจะได้คอนเนคชันมาโดยไม่รู้ตัวนี่คือประเด็นที่สำคัญสำหรับข้อนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาจึงได้ทิ้งท้ายไว้ว่าหากท่านอยากจะไปเจรจาหรือไปอยู่ในกลุ่มคนใหญ่ๆท่านต้องตอบไปได้ว่าใครคือคนที่มีอิทธิพลในกลุ่มนั้นมากที่สุดนี่คือกฎข้อที่ 2 ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 3สำหรับหนังสือ The 48 Laws ครับ Seem dumber than your mark จงทำตัวให้ฉลาดน้อยกว่าที่ท่านเป็นครับข้อนี้อยากให้ผมพูดง่ายๆก็คือแกล้งโง่ให้เป็นนั่นเองครับ Seem dumber than your mark คุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่าคนที่แกล้งโง่เป็นคนที่รู้จักถ่อมตัวแม้จะรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วคือคนที่น่ากลัวที่สุดครับเสือถ่อมตัวนั่นเองทำไมคนเหล่านี้ถึงน่ากลัว 1. เราจะไม่มีทางอ่านเขาออกเลยว่าความคิดที่แท้จริงของเขาคืออะไรและ 2. คนเหล่านั้นจะมีแผนที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่เสมอคนเหล่านั้นจะมีวิธีการที่แยบยลลึกซึ้งอยู่เสมอนี่คือคนที่น่ากลัวที่สุดครับจะพูดอย่างนั้นก็ได้ส่วนประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับในชีวิตส่วนตัวผมเชื่อว่ามีหลายครั้งที่เราเผลอพูดหรือแสดงความฉลาดของเรามามากเกินไปหรือบางครั้งเราไปโต้เถียงกับสิ่งที่เราเชื่อว่ามันถูกต้องแต่ในที่นี้ผมจะถามคำถามสั้นๆเวลาเราไปเถียงอะไรกับใครก็ตาม
ท่านคิดว่าคนที่โต้เถียงกับท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดหรือเปล่าครับส่วนใหญ่จะไม่ครับมนุษย์เวลาโต้เถียงกันต่างฝ่ายต่างจะสร้างกำแพงขึ้นมาซึ่งกันและกันต่อให้สิ่งที่เราคิดมันจะถูกขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราไปโต้เถียงกับเขาเขาจะไม่ฟังเราเลยฉะนั้นการที่เราอวดฉลาดหรือการที่เราพูดแสดงความรู้ของเรามามากเกินไปอาจจะเป็นสิ่งที่มีผลเสียในอนาคตแต่ในทางกลับกันครับลองเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยลองเทน้ำในแก้วออกรับฟังเข้าใจอีกฝ่ายลองทำตัวเรากับว่าท่านไม่รู้อะไรเลยนั่นแหละครับคือวิธีการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดและคนที่มีสติปัญญาจะใช้วิธีการนี้ครับเขาจะเป็นนักเรียนรู้เขาจะไม่พูดแสดงความฉลาดของตัวเองหากเขาทำอะไรที่ดีเขาจะปล่อยให้ผู้อื่นรับรู้การกระทำนั่นเองนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 so much depends on reputation ชื่อเสียงมีอำนาจกว่าที่เราคิดครับผมอาจจะบอกแบบนี้ครับชื่อเสียงเป็นอะไรที่สำคัญมากบางทีอาจจะสำคัญกว่าเงินทองก็ได้ใครก็ตามที่มีชื่อเสียงไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะมีคนมาคอยซัพพอร์ตอยู่เสมอซึ่งแน่นอนครับมันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันไม่เท่าเทียมเลยคนมีชื่อเสียงสามารถทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับฉะนั้นหากใครก็ตามที่มีชื่อเสียงแล้วจงโอบกอดชื่อเสียงราวกับว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดเพราะถ้าสิ่งนั้นถูกทำลายขึ้นมาการจะกอบกู้บางทีมันจะเป็นไปได้ยากมากหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือถ้าตอนนี้ท่านยังไม่มีชื่อเสียงเรียนรู้ที่จะสร้างมันขึ้นมาชื่อเสียงในที่นี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้หากท่านสามารถทำให้คนพูดถึงท่านได้ไม่ว่าจะเป็นในแง่ดีหรือแง่ลบนั่นแหละครับคือชื่อเสียงของท่านและผมเชื่อว่าทุกท่านควรจะสร้างชื่อเสียงไปในทางที่ดีแต่ผมอาจจะบอกได้ว่าชื่อเสียงเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากกว่าที่เราคิดครับนี่คือเดือนที่4ครับเดือนเมษายนผมเชื่อว่าทุกท่านถ้าฝึกมาตั้งแต่เดือนที่1 2 3มาจนถึงเดือนที่4ท่านจะเริ่มมีความเชี่ยวชาญท่านจะเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคมโดยสามารถยกระดับความสำเร็จให้ตัวเองหรือยกระดับฐานะตำแหน่งของตัวเองได้ถ้าท่านเรียนรู้จากคุณโรเบิร์ตกรีนต่อไปจะเป็นเดือนเมษครับจะเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านคนครับในเดือนที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องของการอยู่ร่วมกับคนในเดือนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอ่านคนสำหรับเดือนที่5นี่ครับ The supposed non-player of power ข้อนี้อาจจะมีความซับซ้อนระดับหนึ่งแต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับกฎข้อที่1ก็คือ everyone is a player in the game สังคมครับของเราจะมีเกมอยู่ตลอดเวลาในโลกนี้จะมีเกมที่เราจะต้องเล่นครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องของอำนาจที่ผมได้พูดถึงไปในช่วงเดือนที่แล้วไม่ว่าท่านจะต้องการเล่นเกมนี้หรือไม่แต่สังคมของเราถูกกำหนดด้วยกฎเกณฑ์หรือเกมบางอย่างอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยากฎหมายกฎระเบียบบ้านเมืองหากท่านเข้าใจกฎระเบียบของเกมเหล่านั้นได้ท่านก็จะสามารถยกระดับตัวเองจากกลุ่มคนเหล่านั้นได้จงเรียนรู้ที่จะเข้าใจกฎเกณฑ์ให้ลึกซึ้งแล้วก็ใช้กฎเกณฑ์นั้นทำให้ท่านได้เปรียบในทุกสมรภูมิหรือในทุกการเอาชนะคนเพราะประเด็นที่สำคัญก็คือชีวิตของเราถูกกำหนดด้วยกฎเกณฑ์ทางสังคมตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ก็ตามต้องยอมรับครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือจะมีอยู่2สิ่งในชีวิตที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย 1. ความตายครับแน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ 2. ภาษีครับภาษีคืออีกสิ่งหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยหรือถ้าพยายามหลีกเลี่ยงท่านอาจจะเจอค่าปรับซึ่งมันแพงมากและภาษีก็มาจากกฎเกณฑ์ทางสังคมไม่ว่าท่านจะต้องการหรือไม่ท่านก็จะต้องเจออยู่ดีนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญของข้อที่1 everyone is a player in the game เราทุกคนต่างอยู่ในเกมและกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ 2. judge people on behavior not on words จงตัดสินผู้คนผ่านการกระทำไม่ใช่คำพูดครับในข้อนี้พูดเหมือนง่ายครับแต่จริงๆมันจะมีความซับซ้อนในบางบริบทหลายครั้งที่เราเชื่อผู้อื่นเพียงเพราะเขาพูดหรือเขาดูดีนั่นเองแต่หากเราไปลองดูที่การกระทำของคนคนนั้นจริงๆอาจจะสวนทางกับสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาแสดงออกมาก็ได้คุณโรเบิร์ตกรีนเขาจึงได้บอกไว้ว่าการกระทำคือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของคนคนนั้นได้ชัดเจนมากที่สุดหากเขาเสแสร้งทำในสิ่งใดก็ตามถ้าเขาทำไปเรื่อยๆความผิดปกติจะถูกแสดงออกมานั่นเองฉะนั้นสำหรับข้อนี้ตรงตัวครับตัดสินผู้คนผ่านการกระทำเท่านั้นส่วนคำพูดเอาไว้เป็นตัวตัดสินรองอย่าเอาคำพูดและภาพลักษณ์ของเขาเป็นตัวตัดสินหลักเด็ดขาดเพราะท่านอาจจะพลาดนั่นเองนี่คือกฎข้อที่2กฎข้อที่3 don't always believe your eyes จงอย่าเชื่อเพียงแค่สายตาของท่านครับบางทีสิ่งที่เราเห็น
อาจจะมาจากอคติหรือบางทีอาจจะมาจากสิ่งที่ผู้อื่นตั้งใจจะแสดงออกมาให้เราเห็นคุณโรเบิร์ตกรีนให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากครับบางทีสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปหากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านวรรณกรรมเชอร์ล็อกโฮมส์จะเห็นว่ามีหลายครั้งที่ผู้อื่นเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นแต่เชอร์ล็อกโฮมส์ครับเห็นเหมือนกันเลยแต่รู้ว่าเขาจะเชื่อเพียงแค่สิ่งที่เห็นไม่ได้เขาจะต้องไปดูบริบทอื่นเขาจะต้องรู้ว่าอะไรไม่อยู่ตรงนั้นอะไรควรอยู่ตรงนั้นหรืออะไรผิดปกติจากสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเชอร์ล็อกโฮมส์จะพูดถึงสิ่งนี้ครับบางทีสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงเพราะความจริงที่ว่านั้นมันอาจจะมาจากอคติหรือความเชื่อส่วนตัวของเราเองและมนุษย์ถูกหลอกลวงด้วยสิ่งนี้บ่อยมากและถ้าผมพูดในเรื่องของการไม่เชื่อในตาของตัวเองผมจะพูดถึงเรื่องของ first impression หลายครั้งที่เราปล่อยให้ first impression มามีผลกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากจนเกินไปครับผมเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของ first impression แต่ผมจะไม่ปล่อยให้ first impression เป็นตัวตัดสินทั้งหมดเพราะมันอันตรายครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้บอกไว้ว่าบางทีการมี first impression หรือการเชื่อใน first impression มากเกินไปมันอาจจะส่งผลเสียกับท่านก็ได้เพราะ first impression ส่วนใหญ่มาจากสิ่งที่ท่านเห็นแต่หากเราใช้เวลาตัดสินกับคนคนหนึ่งได้นานขึ้นไม่รีบด่วนตัดสินอย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวตัดสินแรกจากสายตาของท่านเป็นตัวบ่งบอกอนาคตทั้งหมดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 Look at their past หากเราอยากจะอ่านคนหรือหากเราอยากจะเข้าใจใครให้มากขึ้นวิธีที่ดีที่สุดมองไปที่วัยเด็กของเขาในวัยเด็กของคนคนนั้นเจอประสบการณ์อะไรบ้างมีปมหรือมีอะไรบ้างที่คนคนนั้นหลงไหลนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะสะท้อนตัวตนของคนคนนั้นได้ดีมากที่สุดทุกท่านลองย้อนกลับไปในวัยเด็กของตัวเองครับสิ่งที่ท่านเจอในวัยเด็กหล่อหลอมตัวตนของท่านในวินาทีนี้อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทั้งดีหรือร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามตัวตนวัยเด็กของเราหล่อหลอมตัวตนในวันนี้มากกว่าที่เราคิดและเราแทบจะไม่ได้รู้ตัวเลยปมที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้ความรู้สึกใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายความรู้สึกในด้านลบที่มันถูกเจาะหรือถูกแตะได้ง่ายมากล้วนมาจากวัยเด็กครับฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงประสบการณ์ในวัยเด็กบ่งบอกตัวตนของเราในปัจจุบันครับนี่คือบทเรียนสำหรับการอ่านคนในเดือนเมษนั่นเองต่อไปจะเป็นเดือนสุดท้ายครับเดือนที่6เดือนที่6นี้ผมจะพูดถึงเดือนจูนครับมิถุนายน The Divine Craft สำหรับเดือนมิถุนายนครับจะเริ่มเป็นเรื่องของการสร้างอำนาจหรือเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองหากเราลองสังเกตดูดีๆครับในเดือน January จะเป็น private victory แต่ตอนนี้ในเดือนมิถุนายนจะเริ่มเกี่ยวข้องกับ public victory แล้วแต่มันก็ยังต้องสร้างขึ้นใน private victory อยู่ดีในเดือนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการโปรยเสน่ห์นั่นเองหากพูดง่ายๆเป็นหนังสือของ The Power of Seduction ครับเล่มนี้ผมยังไม่ได้ทำพอดแคสต์หนังสือเล่มนี้นะครับแต่หลักๆประเด็นของหนังสือเล่มนี้ก็คือ seduction มาจากคำว่าการโน้มน้าวใจหากใครก็ตามที่สามารถโน้มน้าวใจคนได้ความสำเร็จจะพุ่งสูงขึ้นเลยครับหากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆในชีวิตของเราจะมีอยู่บางคนที่ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาจะโน้มน้าวใจคนอื่นเก่งมากเขาจะทำให้คนคล้อยตามเขาได้ง่ายมากอาจจะเรียกได้ว่าเป็นนักขายตัวยงเลยก็ว่าได้ครับใครที่มี the power of seductionคนคนนั้นจะได้เปรียบครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานในเรื่องอะไรก็ตามนี่อาจจะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีคนไม่เห็นด้วยมากที่สุดแล้วก็มีคนเห็นด้วยมากที่สุดเพราะว่ามีการถกเถียงกัน 50-50 เลยแต่ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับผมจะเอากฎข้อที่1มา use absence to increase respect จงทำให้ผู้อื่นพูดถึงตัวตนของท่านแม้ท่านจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ตามนี่คือข้อที่1ในการสร้างความเคารพหรือการสร้างเสน่ห์ให้กับผู้อื่นข้อนี้ผมอาจจะอธิบายลึกมากไม่ได้เพราะว่าจะมีความละเอียดอ่อนอยู่ระดับหนึ่งแต่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้แบบนี้ครับหากเราพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คนมองเห็นบ่อยจนเกินไปเราอาจจะสูญเสียความน่าเคารพโดยไม่รู้ตัวครับซึ่งข้อนี้ครับอาจจะขัดกับงานจิตวิทยาบางแหล่งแต่หลายครั้งการที่เราพาตัวเองไปอยู่ในสังคมมากจนเกินไปเราอาจจะสูญเสียเสน่ห์โดยไม่รู้ตัวก็ได้หรืออาจจะสูญเสียเวลาโดยไม่รู้ตัวก็ได้หรือถ้าหากให้ผมแปลออกมาง่ายๆเลยก็คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเฉิดฉายและเมื่อไหร่ควรจะไปอยู่เงียบๆนั่นเองนี่คือกฎข้อที่1ข้อที่2ครับ take control of your image เรียนรู้ที่จะสร้างรูปลักษณ์ภายนอกของท่านให้ดูดีนั่นเองในเรื่องของ the art of seduction ครับผมจะถามง่ายๆเลยหากมีคน2คนคนนึงใส่สูทกับอีกคนนึงแต่งตัวบ้านๆเลยมาขายงานให้กับท่านหรือมาเสนอแผนธุรกิจให้ท่านลงทุนท่านจะเลือกใครบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะเลือกคนที่แต่งตัวธรรมดาแต่เชื่อเลยครับสมองของมนุษย์ล้วนมองคนที่แต่งตัวดีว่าน่าเชื่อถือไว้ก่อนนี่คือประเด็นที่สำคัญหากท่านเรียนรู้ที่จะปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองให้ดี
ทักษะการสื่อสารจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง 55% ครับทุกท่านยังจำหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กได้ไหมครับนักจิตวิทยาท่านนี้เขาได้เขียนเอาไว้ว่าการสื่อสารของเราจะมีอยู่3แบบซึ่งทั้ง3แบบจะมีประสิทธิภาพไม่เท่ากันแบบแรกคือคำพูดมีประสิทธิภาพเพียงแค่ 7% แบบที่2คือน้ำเสียงมีประสิทธิภาพถึง 38%กับแบบที่3คือรูปลักษณ์ภายนอกมีประสิทธิภาพถึง 55%นั่นหมายความว่าหากเรามีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีการสื่อสารของเราจะมีอำนาจมากขึ้นถึง 55% ครับนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญสำหรับข้อนี้ครับท่านไม่จำเป็นต้องสวยหรือไม่จำเป็นต้องหล่อเลยแต่ท่านจำเป็นต้องดูดีและดูแลตัวเองเพราะการที่เราดูแลเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเองมันไม่ต่างจากการให้เกียรติสถานที่ครับและเมื่อเราให้เกียรติสถานที่ก็จะให้เกียรติเรามันคือหลักในการ seduction โน้มน้าวคนนั่นเองข้อที่3 infect the group with productive emotion ข้อนี้ผมอาจจะอธิบายได้ว่าจงเป็นผู้ส่งต่ออิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นเสมอครับหากทุกท่านยังจำหนังสือ The Gift of Influence ได้เราทุกคนต่างมีอิทธิพลกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลด้านลบหรือด้านบวกก็ตามแต่คนที่จะมีเสน่ห์คนที่จะสำเร็จในชีวิตล้วนแล้วจะมีอิทธิพลด้านบวกกับผู้อื่นครับแต่ถ้าคนคนนั้นมีอิทธิพลด้านลบกับผู้อื่นอีกไม่นานอิทธิพลนั่นแหละจะกลับมาทำลายเขาเองนี่คือสิ่งที่อันตรายมากและต้องบริหารให้ดีต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายสำหรับเอพิโซดนี้ lead from the front จงเป็นผู้นำที่ลงมือกระทำอยู่ด้านหน้าในข้อนี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความเป็นผู้นำครับคนที่มีความเป็นผู้นำไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขาจะโน้มน้าวผู้อื่นได้เขาจะสามารถร่วมมือกับผู้อื่นได้และคนที่เป็นผู้นำได้นั้นจะต้อง lead from the front ครับจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นกล้าลองผิดลองถูกกล้าลงมือกระทำกล้าเจอความท้าทายก่อนใครๆและถ้าท่านสามารถลงมือกระทำแม้แต่ในสิ่งที่ท่านกลัวได้นั่นแหละครับอำนาจของท่านก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นเพียงเท่านี้ private victory ก็แทบจะสมบูรณ์แบบแล้วเพราะใครก็ตามที่เอาแต่ขี้ขลาดกลัวและไม่กล้าลงมือทำเสน่ห์ในชีวิตความสำเร็จในชีวิตอำนาจในชีวิตแทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ครับนี่คือประเด็นสำคัญสำหรับกฎในเดือนจูนครับเดือนที่6นั่นเองบทเรียนนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าตั้งแต่เดือนมกรามาจนถึงเดือนมิถุนาอาจจะเป็นส่วนที่1จนถึงส่วนที่6มันคือ private victory ผมอาจจะบอกได้ว่าถ้าทุกท่านสามารถฝึกนิสัยตั้งแต่กฎข้อแรกๆที่ผมพูดมาท่านได้สร้าง private victory เป็นของตัวเองแล้วครับส่วนในพาร์ทที่2เราจะมาพูดถึง public victory กันเพราะความสำเร็จมีทั้งความสำเร็จของตนกับความสำเร็จของโลกใบนี้ถ้าท่านประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตนแล้วเดี๋ยวความสำเร็จของโลกใบนี้เราจะมาเรียนรู้กันในพาร์ทต่อไปครับและถ้าทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ครับก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันผมอาจจะบอกได้ว่าหากทุกท่านอยากอ่านตำราของคุณโรเบิร์ตกรีนแต่ไม่ได้อยากอ่านทุกเล่มผมอาจจะแนะนำเล่มนี้เพราะเป็นเล่มที่รวบรวมตำราของคุณโรเบิร์ตกรีนทั้งหมดซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เป็นมาสเตอร์พีซของเขา The Daily Laws ครับและในวันนี้ครับหากทุกท่านอยากได้หนังสือเล่มนี้ทุกท่านสามารถซื้อได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการถ่วงดุลอำนาจในชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ House 64 ผ้าปูที่นอน800เส้นได้เย็นสบายยิ่งซักยิ่งนุ่มติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line @HAUS64